สวัสดีครับผมชื่อแทนนะครับเป็นคนต่างจังหวัดเรื่องที่ผมได้ส่งมาให้ช่องเล่าเรื่องผีเล่าในวันนี้เป็นประสบการณ์ที่ผมได้เจอมาเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2555ซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวเหมือนกันยังไงก็ลองฟังกันดูนะครับขอเท้าความก่อนว่าในสมัยนั้นผมทำงานรับจ้างอยู่แถวบ้านชีวิตผมก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับหาเช้ากินค่ำไปวันๆเคยคิดจะเข้าไปหางานทำในตัวเมืองเหมือนกันแต่ไอ้เรามันไม่มีความรู้เหมือนเขาเรียนจบก็แค่ม.3 แถมไม่รู้จักที่ทางในเมืองด้วยอีกอย่างผมได้ยินมาว่าคนที่อยู่ในเมืองมันต้องดิ้นรนและแข่งขันสูงผมเลยคิดว่าทำงานอยู่บ้านนี้แหละถึงจะหาได้แค่วันละ 200-300 แต่ก็สบายใจดีครับจนวันหนึ่งเพื่อนเก่าผมโทรมาหาและชักชวนให้ไปทำงานในตัวเมืองงานที่ว่านี้ก็คืออยู่โรงน้ำแข็งมันให้ผมไปทำงานแทนมันซึ่งมันจะออกจากงานในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้มันบอกว่าได้เงินเดือนเป็นหมื่นยังไม่รวม OT รับรองว่าผมจะต้องมีกินมีใช้แบบสบายๆแถมยังมีเงินเหลือส่งกลับบ้านอีกด้วยไอ้เรื่องส่งเงินกลับบ้านน่ะผมไม่ได้คิดหรอกครับผมคิดแต่ว่าเงินหลักหมื่นสำหรับผมมันก็เยอะอยู่เหมือนกันผมคงจะซื้ออะไรที่อยากได้โดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์ซึ่งตอนนั้นผมยังไม่มีมอเตอร์ไซค์ใช้เลยครับเห็นเพื่อนๆมันแว้นมอเตอร์ไซค์ไปทั่วหมู่บ้านผมก็นึกอิจฉาอยู่ในใจผมเลยตกลงที่จะไปทำงานนี้ส่วนเรื่องที่พักอาศัยนั้นมันบอกว่าจะจัดการหาให้เองซึ่งผมบอกมันก่อนว่าไม่มีเงินขอห้องเช่าถูกๆหน่อยก็แล้วกันพอถึงวันที่จะไปทำงานผมลาแม่ที่บ้านแล้วออกเดินทางไปกับรถโดยสารประจำทางตั้งแต่เช้าอารมณ์ตอนนั้นมันก็มีซึมๆบ้างที่ต้องออกจากบ้านไปทำงานต่างถิ่นแต่ผมก็บอกกับตัวเองว่าจะตั้งใจทำงานและเก็บเงินซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ได้ผมมาถึงตัวเมืองจังหวัดก็บ่ายแล้วครับจากนั้นก็โทรหาเพื่อนผมขอเรียกแทนมันว่าไอ้หนึ่งก็แล้วกันนะครับไอ้หนึ่งขี่บิ๊กไบค์มารับผมที่ขนส่งเลยพอเห็นรถมันแล้วผมก็ทึ่งทำงานโรงน้ำแข็งแต่มีเงินซื้อบิ๊กไบค์ขับด้วยวะแล้วไอ้หนึ่งมันก็พาผมไปทางไหนก็ไม่รู้ที่ผมไม่รู้จักเส้นทางมันวกไปวนมาเดี๋ยวขึ้นสะพานเดี๋ยวลอดสะพานจนในที่สุดมันก็เลี้ยวซ้ายออกจากถนนหลักเข้าไปในซอยหนึ่งตรงไปอีกประมาณไม่ถึง3 กิโลเมตรก็มาถึงห้องแถวเล็กๆแห่งหนึ่งไอ้หนึ่งพาผมเข้าไปข้างในผมก็เห็นว่าที่นั่นเป็นลักษณะห้องแถวมีทั้งหมด8ห้องแล้วต่อหลังคายื่นออกมาอีกเพื่อเป็นที่จอดรถหรือตากผ้าก็ว่ากันไปดูแล้วแต่ละห้องสภาพโทรมมากเลยครับประตูของบางห้องก็มีรอยขีดเขียนด้วยสเปรย์บางห้องก็ติดป้ายเอาไว้ว่าปิดปรับปรุงเศษถุงพลาสติกเกลื่อนกลาดไปหมดจนดูไม่ออกว่าห้องไหนมีคนอยู่ห้องไหนไม่มีคนอยู่นอกจากนี้พื้นที่รอบๆรั้วกำแพงก็มีแต่หญ้าขึ้นรกและมีสารไม้เก่าๆอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ส่วนตรงหน้าประตูรั้วที่ออกจากห้องแถวมามีถังขยะเน่าๆกองกันอยู่ตรงนั้นเห็นแมลงวันบินตอมกันหึ่งโดยรวมแล้วไม่น่าอยู่เลยครับระหว่างที่รอเจ้าของห้องเช่ามานั้นผมเดินสำรวจดูรอบๆแล้วก็เผลอมองผ่านช่องประตูเข้าไปที่ห้องเบอร์1ซึ่งอยู่ใกล้กับทางออกแล้วก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งสวมเสื้อยืดสีดำยืนอยู่หน้าห้องน้ำและมองกลับมาทางผมเหมือนกันผมเลยรีบหลบหน้าแล้วเดินไปทางอื่นแทนไม่นานคุณยายแก่ๆคนหนึ่งได้ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาภายในบริเวณซึ่งนั่นแหละครับคือเจ้าของห้องเช่าแห่งนี้ยายบอกว่าค่าเช่าห้องเดือนละ 1,000 บาทผมก็ว่าถูกดีเหมือนกันและผมเองก็ไม่ค่อยมีเงินพอดีด้วยหลังจากจ่ายค่าห้องเช่าเรียบร้อยยายก็ยื่นกุญแจให้ซึ่งทีแรกที่รับมาผมก็ต้องเอะใจเพราะมันเป็นกุญแจห้องเบอร์1ที่ผมเห็นว่ามีคนอยู่ไปแล้วผมจึงถามยายไปว่าให้ผิดห้องหรือเปล่าแต่ยายก็บอกว่าห้องเบอร์1นั้นไม่มีใครอยู่และพอเราเปิดประตูห้องนั้นออกก็ไม่มีใครอยู่จริงๆด้วยผ
ผมนี่งงไปเลยครับแต่ก็ไม่ได้ทักอะไรออกไปจากนั้นผมก็เข้าไปอยู่ที่ห้องนั้นบอกเลยว่าสภาพของห้องมีแต่ฝุ่นเคลอะและอับชื้นพื้นที่ค่อนข้างแคบมากเลยครับกว้างประมาณ3 วามีเตียง3 ฟุตครึ่งอยู่1 ตัวพร้อมกับหมอนและผ้าห่มเก่าๆของใครก็ไม่รู้พับกองอยู่บนเตียงและจากปลายเตียงถึงหน้าห้องน้ำก็ห่างกันแค่ก้าวเดียวเท่านั้นไม่มีประตูหลังห้องมีแต่หน้าต่างระบายอากาศ1 บานสมกับเป็นห้องที่ค่าเช่าเดือนละ 1,000 บาทจริงๆครับหลังจากเข้าอยู่เรียบร้อยแล้วผมก็ไปทำงานที่โรงน้ำแข็งซึ่งอยู่ห่างจากห้องเช่าไปไม่ถึง1 กิโลเมตรแน่นอนว่าผมเดินไปทำงานนั่นแหละครับซึ่งเวลาทำงานก็คือ8 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นถ้ามี OT ก็ลากยาวไปถึงเที่ยงคืนก็มีผมทำงานอยู่ที่นั่นได้สัก 2-3 วันนี่แหละเพื่อนที่ทำงานของผมซึ่งขอเรียกแทนเขาว่าพี่ใหญ่ก็แล้วกันนะครับพี่ใหญ่ถามผมว่าพักอยู่แถวไหนผมก็บอกไปว่าพักอยู่ที่ห้องเช่าชื่อนี้เท่านั้นแหละครับพี่ใหญ่ก็ร้องอุทานขึ้นมาเลยฮะไอห้องพักใกล้ๆเนี่ยเหรอแล้วพี่ใหญ่ก็เรียกเพื่อนร่วมงานคนอื่นเข้ามาคุยด้วยซึ่งพวกเขาก็ถามผมกันใหญ่เอ็งอยู่ที่นั่นเจอผีหลอกหรือเปล่าวะถึง 2-3 วันมานี้ผมจะไม่ได้เจออะไรแต่ผมก็อึ้งกับคำถามนี้เหมือนกันแล้วพี่ใหญ่ก็พูดต่อเอ็งไม่รู้อะสิเมื่อปีก่อนนี่เองมีผู้หญิงฆ่าตัวตายในห้องน้ำที่ห้องเช่านั่นแต่ไม่รู้ว่าห้องไหนเหมือนกันแล้วใครพาเอ็งไปอยู่ที่นั่นวะผมก็บอกไปเลยว่าไอ้หนึ่งเพื่อนของผมนี่แหละที่เป็นคนพาไปอยู่แล้วทุกคนก็แนะนำผมว่าให้ย้ายออกจะดีกว่าถ้าไม่อยากเจอดีซึ่งผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีไอ้เรื่องที่เขาว่าจริงหรือไม่จริงอย่างไรผมก็ไม่รู้แต่ผมไม่มีเงินเหลือที่จะย้ายออกจากที่นั่นแล้วครับเลิกงานตอนเย็นผมก็เดินกลับห้องพักคนเดียวพอไปถึงห้องพักก็เห็นวัยรุ่นยืนเกาะกลุ่มกันอยู่ที่หน้าห้องพักเบอร์ 3พวกมันต่างจ้องผมเป็นตาเดียวเหมือนจะหาเรื่องเลยครับผมรีบเปิดประตูและเข้าห้องไปอย่างไวแล้วคืนนั้นผมก็ได้ยินเสียงพวกมันเอะอะดังจนนอนไม่หลับผมตัดสินใจออกมาจากห้องตั้งใจว่าจะไปบอกพวกมันว่าให้เงียบๆหน่อยแต่พอเดินไปที่หน้าห้องซึ่งพวกมันปิดประตูกันอยู่ในห้องเปิดเสียงเพลงดังแล้วผมก็ได้กลิ่นอะไรบางอย่างคล้ายกับช็อกโกแลตซึ่งชัดเจนเลยครับว่าพวกมันมั่วสุมเสพยาบ้ากันอยู่แน่ๆพอรู้ดังนั้นผมก็เปลี่ยนใจเดินกลับห้องดีกว่าไม่อยากไปยุ่งกับพวกมันแล้วแต่พอกลับมาอยู่ที่ห้องแล้วก็ยังได้ยินเสียงพวกมันเอะอะกันอยู่เลยทำได้แค่ข่มตานอนให้หลับแต่นอนยังไงมันก็ไม่หลับรำคาญก็รำคาญแต่ก็ไม่กล้าไปเตือนพวกมันด้วยเหมือนกันแต่แล้วพอนอนนานๆไปจังหวะที่จะเคลิ้มหลับอยู่แล้วนั่นเองอยู่ๆผมก็ต้องสะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียงประตูห้องน้ำมันเปิดช้าๆอย่างน่าขนลุกทั้งที่ไม่มีลมพัดใดๆทั้งนั้นแล้วพอเงียบไปได้สักครู่ใหญ่อยู่ๆก็ได้ยินเสียงน้ำไหลมันดังเหมือนกับมีคนเปิดก๊อกน้ำใส่ถังเท่านั้นแหละครับผมลุกขึ้นมาเปิดไฟในห้องทันทีแล้วก็เห็นจากแสงไฟที่ส่องเข้าไปในห้องน้ำว่าประตูมันถูกเปิดเข้าไปจนสุดทว่าไม่เห็นว่าก๊อกน้ำมันเปิดอยู่แสดงว่าผมอาจจะหูฝาดไปเองก็ได้เวลานั้นผมดูนาฬิกาก็ตี 1แล้วและไม่ได้ยินเสียงไอ้พวกวัยรุ่นนั้นอีกบรรยากาศมันเงียบมากๆเงียบจนน่ากลัวมากเลยครับจากนั้นผมก็นอนต่อโดยเปิดไฟทิ้งไว้แล้วไม่นานเท่าไหร่ผมก็ได้ยินเสียงน้ำไหลในห้องอีกแล้วคราวนี้ผมชักจะใจคอไม่ดีขึ้นมาค่อยๆผงกหัวขึ้นมามองไปที่ประตูห้องน้ำแล้วผมก็ต้องรู้สึกเย็นวาบขึ้นมาตั้งแต่ปลายเท้ายันหนังหัวตัวก็แข็งทื่อจนกระดิกไปไหนไม่ได้เมื่อเห็นว่ามีร่างของผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมยาวปิดหน้าเนื้อตัวโชกไปด้วยเลือดกำลังคลานออกมาจากห้องน้ำมือข้างหนึ่งที่ซีดเผือดของเธอเกาะที่ขอบเตียงของผมแล้วร้องโหยหวนอย่างน่าขนลุกผมจำได้ว่าผมตะลึงค้างอยู่อย่างนั้นไปหลายนาทีเลยครับ
ก่อนที่จู่ๆจะมีคนมาเคาะประตูห้องผม2-3 ครั้งเท่านั้นแหละผมก็สะดุ้งรู้สึกตัวและร่างของผีผู้หญิงคนนั้นก็หายไปแล้วครับผมลุกขึ้นมานั่งด้วยอาการเหนื่อยหอบหัวใจเต้นแรงเหงื่อแตกไปทั่วทั้งแผ่นหลังวินาทีนั้นผมไม่รู้ว่าฝันไปหรือเห็นผีผู้หญิงนั่นจริงๆกันแน่มันสับสนมากเลยครับซึ่งถ้าจะคิดเข้าข้างตัวเองผมคงจะเก็บเอาเรื่องที่พี่ใหญ่บอกว่ามีผู้หญิงฆ่าตัวตายในห้องน้ำเอามาฝันก็ได้แล้วในตอนนั้นเองก็มีคนเรียกขึ้นที่หน้าประตูห้องน้องหลับหรือยังอะเปิดประตูให้พี่หน่อยผมก็ลุกไปเปิดประตูห้องด้วยความสงสัยว่าใครกันปรากฏว่าเป็นพวกวัยรุ่นที่มั่วสุมกันข้างๆห้องนั่นเองครับพวกมันยืนอยู่หน้าห้องผม3 คนแต่ละคนดูไม่น่าไว้ใจแล้วมีพี่ผู้ชายคนหนึ่งอายุสักประมาณ40ตัวใหญ่หน้าโหดซึ่งน่าจะเป็นหัวหน้าของพวกมันนั่นแหละครับพูดกับผมขึ้นมาน้องเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่เหรอผมก็ตอบไปว่าใช่ครับแล้วนี่ไม่เจออะไรแปลกๆหรือไงห้องนี้ผีดุนะพี่เขาว่าอย่างนั้นผมเองก็ยืนอึ้งไปสักพักไอ้เรื่องผีมันก็เรื่องหนึ่งแต่เรื่องที่มาเคาะห้องดึกๆดื่นๆนี่นะสิเขาต้องการอะไรกันผมคิดในใจอย่างนั้นแล้วพี่เขาก็พูดขึ้นมาอีกนี่น้องพอจะมีสัก500ไหมพี่ยืมหน่อยเดี๋ยวสิ้นเดือนพี่คืนโอ้โหเฮียผมคิดในใจเพิ่งจะรู้จักกันก็ยืมเงินกันซะแล้วและดูจากทรงแล้วคงจะเอาไปซื้อยาบ้าดูดกันแน่ๆเลยและตอนนั้นผมก็ไม่มีพอดีด้วยจึงตอบออกไปอย่างสุภาพที่สุดครับโหพี่ครับผมก็ไม่มีเลยครับเพิ่งมาทำงานได้3 วันเองเฮ้ยมันต้องมีสักหน่อยแหละนะพี่คืนจริงๆไม่ได้โกหกพี่เขาก็ยังไม่ยอมผมก็พยายามบอกไปอย่างสุภาพอีกว่าไม่มีเงินจริงๆเฮ้ยกูขอดีๆมึงไม่ให้ใช่ปะพี่เขาตวาดขึ้นแล้วเขาก็บีบคอผมอย่างแรงจากนั้นก็ผลักเข้ามาในห้องก่อนที่ลูกน้องเขาจะตามเข้ามาด้วยและพวกมัน3 คนก็ซ้อมผมอย่างหนักทั้งเตะทั้งต่อยจนผมไม่มีทางสู้ส่วนไอ้ตัวลูกพี่มันก็ค้นหาเงินในห้องผมแต่แล้วทันใดนั้นเองจู่ๆประตูห้องน้ำมันก็ปิดเองเสียงดังพวกเราทั้งหมดสะดุ้งและหันไปมองทางห้องน้ำเป็นตาเดียวกันจากนั้นก็มีเสียงผู้หญิงกรีดร้องขึ้นในห้องน้ำดังๆจนพวกผมต้องเอามืออุดหูกันเลยครับแล้วอึดใจเดียวเสียงนั่นก็เงียบไปเองวินาทีนั้นแต่ละคนมีสีหน้าตกตะลึงกันหมดก่อนที่ไอ้พี่คนนั้นมันจะถามผมไอ้น้องแฟนเองอยู่ในห้องน้ำเหรอวะผมเงียบไปไม่ได้ตอบอะไรสักคำแล้วมันก็หันพูดไปทางห้องน้ำเฮ้ยใครอยู่ในห้องน้ำวะออกมาเลยขาดคำประตูห้องน้ำมันก็เปิดออกเหมือนคนไม่พอใจเท่านั้นแหละครับเราทุกคนก็เห็นร่างของผู้หญิงที่ตัวโชกไปด้วยเลือดยืนอยู่ในห้องน้ำผมนี่ถึงกับตาค้างไปเลยส่วนไอ้พวกวัยรุ่นที่ซ้อมผมก็พากันวิ่งตะลีตะเหลือกออกไปจากห้องผมทันทีก่อนที่ผีผู้หญิงคนนั้นจะหายไปด้วยคืนนั้นผมได้แต่นอนร้องไห้อยู่บนเตียงคนเดียวเรื่องผีนั้นไม่เท่าไหร่แต่เรื่องคนนี้สิครับผมว่ามันเป็นอะไรที่โหดร้ายสำหรับผมมากๆจากที่อยู่บ้านทำงานสบายๆไม่เคยมีใครมาหาเรื่องแต่กลับต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้ดีแค่ไหนแล้วที่ไอ้พวกขี้ยามันไม่แทงผมตายในคืนนั้นผมบอกเลยว่าผีน่ะไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอกครับแต่คนนี้สิน่ากลัวกว่าผีอีกเช้าวันต่อมาผมก็เก็บของออกจากห้องพักไปลาออกจากงานแล้วกลับบ้านเลยครับตั้งแต่นั้นมาผมก็ไม่กล้าเข้าไปอยู่ในเมืองอีกเลยค่อยๆทำงานสร้างตัวอยู่ที่บ้านนอกจนในที่สุดก็เก็บเงินเปิดร้านขายวัสดุก่อสร้างเล็กๆได้และใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านมาจนถึงทุกวันนี้ครับ